นี่งัดแทบไม่ขึ้นติดไม้นี่ค่ะปลาตะกับโอ้โหอันนี้เข้าใจแล้วต้องวิทย์ให้ไวดูค่ะโอ้โหต้องให้ไว2 ตัวแล้วที่ลุกไปได้ที่นี่นี่ค่ะโอ้ยกดกองแทบไม่ทันสุดยอดเลยนะคะเยี่ยมนี่ค่ะพอดีวางเป็ดเอาไว้นะคะแล้วก็เดินไปดูเบ็ดอีกคันหนึ่งเบ็ดนี้กินก็เลยได้ตั้งกล้องปลาอยู่ตรงนี้ดูดมเหรอดมเหยื่อเหรอคุณวิ่งไปวิ่งมานะเดี๋ยวเอายังไงโอ้โหนี่ค่ะเอาไงดีไปกันก่อนมาค่ะมาสรุปผลงานดีกว่าวันนี้ได้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะแต่ก็พอกับข้าวอยู่ปลาก็หุบนะแต่ไม่ค่อยกินเบ็ดสวยงามนะคะปล่อยไป3 ตัว ไซส์นี้เลยนี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะได้อยู่ประมาณ5 ตัวสุดยอดเลยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะเดี๋ยวกลับบ้านค่ะ